นี่พาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับเครื่องอัดถ่านนะครับนี่เครื่องอัดถ่านเป็นแท่งครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะแล้วก็เซ็นเซอร์ก็จะตัดนะครับพอถ่านได้ที่นะฮะออกมาเป็นรูปก้อนสวยงามครับก็จะตัดออกมาเป็นแท่งนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแล้วครับนะถ่านอัดแท่งครับด้วยใช้แล้วก็วิธีกระบวนการทำก็ไม่ยากครับใส่เข้าไปในร่องนะฮะแล้วก็อัดเข้าไปนะฮะก็จะเป็นเครื่องนะฮะเครื่องพันเกลียวดันออกมาในช่องนี้ครับช่องนี้นะฮะถ่านก็จะออกมาพอออกมาถ่านมันก็ยังไม่แห้งสนิทนะฮะเขาก็จะต้องไปเข้าอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาก็ต้องไปอบด้วยนะครับวิธีการทำนะฮะถ่านอัดแท่งครับไม่ยากเลยนะครับนี่นะฮะเครื่องของเขาครับปั่นเข้าไปช่องนั้นนะครับผมต่อครับนี่คือโรงงานผลิตนะครับถ่านอัดแท่งนั่นเองครับเนี่ยเราก็จะได้ถ่านสวยๆแบบนี้ครับได้ถ่านสวยๆแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดถ่านอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องอัดถ่านอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับเขาก็จะได้ถ่านอัดแท่งแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องโม่ครับอันนี้เป็นเครื่องผสมนั่นเองนะฮะเป็นเครื่องกวนถ่านนะเครื่องผสมถ่านนะครับเครื่องผสมถ่านนะครับก็ต้องเอามากวนเอามาผสมแบบนี้ครับมาเนี่ยเครื่องกวนนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องบดนะฮะเครื่องบดถ่านนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องบดถ่านครับถ่านก็จะออกมาช่องนี้พอบดถ่านเสร็จแล้วนะฮะพอบดถ่านเสร็จแล้วก็จะมาเข้าเครื่องนี้ต่อครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องกวนถ่านนะฮะแล้วก็ผสมนะฮะให้ได้ที่ครับพอได้ที่เสร็จแล้วนะฮะเขาก็จะไปเข้าเครื่องนี้ครับเขาจะไปเข้าเครื่องนี้นะครับเราใส่ถ่านก็จะออกมาเป็นแท่งแบบนี้ครับพอออกมาเป็นแท่งเสร็จแล้วครับออกมาเป็นแท่งเสร็จแล้วเขาก็จะมาตากครับนี่นะฮะโอ้โหเขาเรียงอย่างสวยงามครับนี่เห็นไหมเขาเรียงอย่างสวยงามครับนี่พี่ถ่านของเราครับพี่ถ่านนี่นะฮะนี่นะครับเป็นโรงงานนะครับโอ้โหเยอะเลยครับเนี่ยเยอะเลยฮะนี่นะฮะถ่านอัดแท่งนะครับวิธีการทำนะฮะเครื่องผลิตถ่านอัดแท่งครับง่ายๆฮะ Thailand chấm nước khoáng